Ito na mga idol, ang pangalawang laban natin ngayong araw. Ito ay bakbakan ng Thailand versus Pilipinas. Robin Langres versus Arnon Yupang. Ang Pinoy pala dyan mga idol is naka black trunks at ang Thai is naka parang tiger trunks na black stripes na si Yupang. Ang Pilipinong boksingero ay may karta ng 11 panalo, 6 na talo at 1 tabla. At habang itong Thai boxer mga idol is may karta ng 17 panalo at 5 talo. Kaya naman match-match lang talaga ang dalawang boksingerong ito mga idol. At ang laban na ito pala mga idol is para sa titulo ng Asian Boxing Federation sa Super Featherweight Division. Ito pala ang Pilipino na si Robin Langres mga idol is galing sa isang pagkatalo sa Japan. สูงเลยทีเดียวครับก็ไม่ประมาทครับครับลำนนจิ้มลำตัวได้ทีหนึ่งพอมีจังหวะก็รอสวนนี่ครับขวาไปทีหนึ่งติดการขยับหลอกทางแรงเกส Counter changer pala ang Thai boxer dito mga idol. Para nag-aantayan ang dalawang boksingero. Counter left hook. Pag mag-step jab ang Pinoy, huhulihin niya sa isang counter left hook. หลบได้หลบไปครับอย่าโดนครับถ้าโดนนี่ครับถ้าโดนแล้วมีอาการครับหมดยกแรกครับ Ito na mga idol, round number 2. Ang labang ito pala mga idol ay ginanap sa World Siam Stadium, Bangkapi, Bangkok, Thailand. Ito pala ay scheduled for 10 rounds mga idol. Body shot by Thai boxer. Active talaga ang yung check left hook ng Thai boxer mga idol. Pina-counter niya agad si Kabayan pag mag-overreach. Yun, tumama. Tinamaan si Kabayan dito. Pero sabi ni Kabayan, hindi daw masakit. 6 na suntok na ang ginawa ng Thai boxer tapos wala pang reply si Kabayan. Sayang hindi tumama ang overhand ni Langres. ก่อนจะข้ามเส้นนี้ไปขอแบบสวยๆ Uy, grabe. Solid ang combo ng Thai. 1-2 sa bodega. Pero in-observe lang yun ni Kabayan. ไม่ออกเหมือนกันครับแต่ว่าความหนักนี่ไม่ต้องห่วงครับการันตีครับของมวยฟิลิปปินส์ก็อยู่ที่ว่าเปล่านี่ครับมาครับ Yun, pinamaan si Kabayan ng solid pero gloves lang. นี่ครับจริงจังหวะต่อยทีละบาทแบบนี้อานนท์ทำจังหวะ Untugan. Accidental head clash. จังหวะเรื่อยๆนี่อานนท์ชอบครับมีความเร็วที่เหนือกว่า Delikado talaga ang left hook ng Thai. ยนเป็นชุดครับอานนท์ถึงยกที่2นี้เขาก็ยังจับจังหวะไม่ได้ครับหมดยกที่2 Ito na mga idol, round number 3. Bahagyang dihado si Kabayan sa labang ito mga idol. Kasi masyadong agresibo itong Thai. Tapos ang gaganda pa ng kombong binibitawan. Yun, gaya hindi siya tumatama ng solido pero mataas kasi ang activity niya. Kaya naman nakakahuli sa atensyon ng mga hurado. 1-2 sa bodega. Tumama si Kabayan pero nahuli rin siya habang papasok. Mabilis rin kasing reaction nitong Thai. Nice body shot by Langres. Pero binawian din siya ng Thai. Nice straight by Langres. 1-2 by Yupang. Yun. ขวาสวยครับเรื่อยๆครับ นี่ครับดักต่อยได้อีกแล้วครับอานนท์นี่ tumama yun. Straight sa katawan. Parang heartbreaker. Uy, bumawi agad. Bumawi agad ang Thai. Sa banat sa katawan. อย่าเผลอนะอานนท์นะเอานะ Nice counter by Langres. ไม่ปล่อยอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับดูอานนท์ไม่ได้ใช้แรงเยอะนะครับดักเนี่ยครับรอครับ Itong si Robin Langres mga idol na Pilipino boksingero is halos sa lahat sa ibang bansa ang huli nitong mga laban. Ang pinakahuling laban nga nito ay sa Japan nga mga idol. Pero natalo siya.
ยังต่อไม่ได้ครับ Uy, nag-overreach. ใช่ครับเขายังมีเวลายุทธวิธีเข้าให้ได้ครับ Nice job by ตอน Langres. นี้ยังเข้าไม่ติดครับ Ito na mga idol, round number 4. ปอนของอานนท์ Ito ay bakbakan ng Thailand versus Pilipinas. โรคผิวคำผมคำดีกว่าครับ So far maganda naman ang pinapakita ng Pilipinong boksingero dito mga idol, pero ano, na-outclass lang siya ng Thai boxer. เดียวมา4 ยกแล้วนะดูเรื่อยๆครับ ใช่ครับ Kung bumitaw kasi itong Thai is maramihan. แรงเกสเองก็ยัง Combo talaga. หมัด Hindi pa isa-isa. Oh, gaya niya no. โดน No! ตัวอ้าว Tumagilid, tinamaan si Kabayan sa tagiliran mga idol. โอ้โหโดนไป Solid. ครับเนี่ยมีร่วงครับ ยืดตัวขอหายใจยาวๆทีนึงครับ Solid talaga kasi lumagapak eh. อานนท์จะเร่งหรือเปล่าครับ ต้องอาศัยจังหวะนี้นะครับจะเร่งนะครับเนี่ยครับเขาเริ่มไม่ไหวแล้ว Tinamaan na naman si Kabayan sa katawan. ข้างนี้มันจังหวะไม่ได้ Delikado to. ไม่ได้เกรงตัวรับด้วยนะครับ Uh, เผลอนิดเดียวโดนตัดลำตัวสุดเลยครับ uy, body shot na naman. คือมาเรื่อยๆแต่ละสายตาไม่ได้คู่นี้ ตองแล้วแล้วมันโดนนับอีก ใช่ครับ Nice job by Langres. เป็นการ สุดเลยครับจุอุ้ยโดน Yun. ยิงครับลำตัว ดี อานนท์ก็เห็นจุดอ่อน Binabanatan na siya ng paulit-ulit ng Thai. ลำตัวนี่ Kasi tumagilid na siya sa katawan eh. เนี่ยครับมาครับล้วงเลยครับ Kaya naman paulit-ulit na tinitira na ng Thai dun sa sa portion na yun ng katawan niya. ขวาแหมดูสักครู่ครับอานนท์โดนเหมือนกันครับ เข้าใจพยายามจะซ้ำนะครับแต่ว่าเขาสวนมา Ito pa lang si Langres is may 4 lang na knockout sa 11 panalo nito. ยกขา Uy, nanipa si Kabayan. อันพี่นี้ต้องเตือนเลยนะครับ อาจจะเป็นเนี่ยต้องโดน Warning kasi nanipa daw. นี่ครับแหม ยกไม่ได้นะครับมันอันตรายครับนี่มวยสากล Kickboxer ata tong Pinoy. เดี๋ยวเปลี่ยนให้ Nice body shot by Langres pero bumawi agad ang Thai. อย่างว่าครับมวยพอต่อย Yun, ตัวก็ body shot na naman. บังครับ ครับ เผลอไปนิดนึงครับยกขาบัง โยนโดย Ito na mga idol, round number สัน 5. สนียสุนทรเสียอ้ำนะครับกุยจับตราแปรงสีฟันคู่โดยคุณวิชัย Yun. กิจอิทธิและตราใบห่อโดยคุณอิสราอักครับประชาเสียโอ๊บด้วยนะครับ ครับผมต่อยตัดลำตัวได้หน้าแปดไปครั้งหนึง Body shot na naman. Tumama. จะยังไงแหมต้องถอย Isang solido na namang body shot ang tinanggap ni จะ Kabayan. รู้ว่าข้างอยู่ที่อานนท์แล้วครับว่าจะเล็งตรงไหนนะครับตรง ก็มีขวารออยู่อู้นี่ครับโดนเหมือนกันครับ Yun, counter na naman. คือรูปเกมก็เป็นรองแล้วก็โดนนับ อุ้ย ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เขาก็ต้องระวังเรานะครับ เนี่ยครับมาดื้อๆโดนแทงไปอีกแล้วครับทีม เยอะนะครับ Naka-recover na agad si Kabayan saขวาอุ้ยแต่จังหวะ huling knockdown niya. ครับ ครับเริ่มบวกครับอานนท์ เอาแล้วครับมาค จะ รับ ไล่เข้าเชือกแล้วยังไงครับจังหวะนี้เขาก็รอสวนอยู่โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาเข้าครับ Ito pa lang si Arnon Yupang mga idol is sanay na itong lumaban sa isang Pilipinong boksingero. Kasi ang huli niyang linabanan bago pa man itong si Langres is si Roland G. Buena Dima. Sa pareho rin yung taong na ito mga idol. แม่ยกเมื่อสักครู่นี้มี Noong April เผลอครับ 2025. ได้ครับ พอโดนลำตัวเยอะ Bago pa lang หมัดกันไม่ไหวก็ต้องยกขา ตัดได้ ใช่ครั คะ บ แนนเนี่ย Yun, tumama. จังหวะวงในครับต้องไล่แขนให้ดีครับอานนท์ครับช่วงปลายยกอย่าดื้อๆนะครับเอาละครับหมดยกครับพักสักครู่ปอนของอานนท์ Ito na mga idol, round number 6 ขอบคุณผลิตภัณฑ์สกิน ng bakbakang Thailand versus โร Pilipinas. คผิวหนังปวดผื่นคันน้ำต้องระวังอยู่นะครับ ครับ Yun, tumama si Kabayan. แรงอยู่ครับนี่ครับทางแรงเกส Ganda ng counter ni Rob จะเสียนะครับ Langres doon. โดนแหมยัง Pero hindi ininda yun ng ยื Thai. นอยู่ได้ครับ ครับ แล้วสายตานี่จ้องเขม็งครับนี่ครับนี่เขา Mas เริ่มเล่น bulky แล้ว pala นะ tong Thai boxer kaysa sa Pinoy. ผ่านมา6 ยกก็ต้อง Mas malaki. ใส่เต็มตัวเองก็เสียนับไปเลย Yun, nice counter. โดน Uy, rinatrat si Kabayan. ครับอยู่ที่ Uy, อานนท์ body shot na naman. ครับแรกไปแรก Uy, solid na body shot. Oh, yun, body shot na naman. อืม Delikado, bibigay. Uy, ng hamon. อะไรครับ Matibay din ito si Langres. คุณเนี่ยอานนท์บอกดูแรกแล้วไม่ได้เปรียบเขาออกมา Solid yung tinanggap ng mga suntok pero hindi ulit bumagsak. แรกแบบนี้เองก็ชัดเจนครับ นี่ครับคือเกมนี้คือต้องเดินต้องเอาครับ ใช่เขา Uy, ก็ nice รอจังหวะ combo by ที่เรา Filipino แลกหมัดวงในนี่ครับแต่ว่าเพราะว่าวงนอกเราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ Natsambahan lang talaga kanina si Langres sa isang solidong body shot kayaเกสเองก็ทำอะไรไม่ถนัด bumagay ito kanina. โดนแย็บโดนตัดลำตัว Pero ngayon agad nang nakarecover. เอาครับ หมดยกครับ คุณครับ Ito ng mga idol, round number 7. การแพทย์นะครับแอนเดอร์สันยารักษาโรคกระเพาะ
Ito ay scheduled for 10 rounds. แผงสีเขียวด้วยนะครับ Yun, tumama na naman sa katawan. ต้องดูครับว่าทั้งคู่จะแลกกันไหมดูครับ ก็รูปเกมก็ต้องบอกครับก็เป็นอานนท์ที่วินาทีอยู่แล้ว แฟนๆบอกอยากให้มี อุ้ย มีน็อกบ้างครับแหม ต้องดูจังหวะครับอานน ครับ ท์เองก็ Binanatan tuloy. ตามตรงว่าไม่ใช่มวยแบบ Hindi tinuloy ni Kabayan. ต้องมีจังหวะ Binanatan tuloy. มวยเก็บเล็กผสมน้อยนะครับโดนไปมียวบบ้างแต่กลับมาแล้วคือเขาสภาพก็ดูไม่ได้แบบ ใช่ยังแข็ง เป็น แรง รอง อยู่ ใช่ ครับนี่ครับ Yun, overhand right? ครับดูว่าหมัดของเขานี่ออกมาแบบ อุ้ย อุ้ยสวยครับหมัดนี่สวยแต่ยังทนอยู่ครับ นี่ครับบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมั่นใจสภาพอย่างที่บอกนะครับก่อนจะออก Solid na tumama yung counter na yun pero baliwala lang sa Pinoy. ต่อยหน้าไม่เป็นไรครับอย่าต่อยลำตัวต่อยง่ายครับ อย่างนี้ คุมเกมคุมจังหวะ Yun, katawan na naman. คะแนน ตอนนี้นะครับ Medyo kulang talaga si Kabayan sa activity dito sa laban. คะแนนนี้ไม่ต้องห่วงครับเพราะเราได้นับด้วย Kaya hindi na tayo magtaka kung matalo ito siya sa desisyon. ใช่ครับนี่ครับหมัดก็ยังหนักยังแรงอยู่นะครับไม่ได้ผีผามเข้าหาครับ Yun, body shot. ครับไม่มีจังหวะก็ติชิ่งอยู่วงนอกไปนี่ครับผมมีจังหวะก็ดักต่อยไปทีนึง Parang nag-init si Kabayan dito. Gusto maka-score ng knockout. คนกับแรงเกสครับ Ito na mga idol, round number 8. ครับ ไม่ก็เผลอแป๊บเดียวครับทางแรงเกสเองก็พยายามจะหาช่องหาจังหวะเข้าทางแต่ว่าอานนท์เองก็ยังไม่ประมาทนะครับยัง ความกดดันเนี่ยเทไปทาง Nice body shot by ใช่ครับ Langres pero binawian agad จะเล่น ni Yopang จังหวะครับแต่ว่าอานนท์เองก็ sa isang solid na 1-2. ไม่ได้ไปหลงเหลี่ยมอานนท์ทางแรงเกสก็เนี่ยพยายามจะขยับ Uy, ออกมา nice body shot by Langres. ความเร็ว Solid ang counter na yun. ดักฮุกซ้ายขวาบนนี่ครับอาวุธเยอะมากครับทางอานนท์แม่พยายามจะผายมือบอกไม่เป็นไร Yun na corner. เข้ามาต่อยแล้วจะรอสวนครับ Delikado. ไม่ประมาทครับ Uy, straight. สมาธิยังดีนะครับอานน ครับ ท์ ครับพยายาม อุ้ย หมัด บักได้ ใส่ครับแต่อานนท์พยายามจะไล่อานนท์เข้าเชือกนะครับ อุ้ย พยายามจะไล่เข้าเชือกแล้วออก Uy, back of the head. Sunod na rabbit punch ni Kabayan. Oh, yun, nag-warning na ang referee. ครับต่อยศีรษะด้านหลังอันตรายครับ นี่ครับ Kanina pala mga idol is panalo ang Filipino-British na si Tom ตอน Moylan นี้ก็รอคู่ต่อสู้ sa kanyang laban kanina. ครับ เห็นว่าใครจะหลงเลีย Hopefully manalo itong itong si Robin Langres paraไม่มีทางเลือกครับเขาต้องเดิน dalawa na ang Pilipinong nanalo ngayong araw. ต้องเลือกนะครับเข้าพลาดเข้าผิดโดนมีอาการแน่นอนครับ ใช่ครับอานนท์เองก็ไม่ประมาทครับเพราะถ้าดูนี่ก็คือ Uy, nice body shot ยก by การสูงรัด Langres ป้องกันตัวเองได้อย่างแต่อย่างใดครับนะครับแยบคุมเกมคุมจังหวะของตัวเองไปครับมีจังหวะก็ต่อยตามเกมไปครับจังหวะเขาทำแทบไม่มีนะครั 10 seconds ไม่เปิดช่องเลย แก้เกมยากครับแบบนี้โอเคครับหมดยกกุมอยู่นะครับไม่ Ito na mga idol, round number 9. เขาทำแบบถนัด Last ครับ 2 rounds แล้วก็มีจังหวะรอสวน bago ang paghuhusga. ไปหลายครั้งให้ลังเกสเองก็จะบุกได้ไม่สุดเท่าไหร่นะครับ Maganda rin kasi ang ipinsa nitong Thai boxer. ถอยมากนะครับถอยแค่หลบหมัดแล้วก็ดึงหมัด Body shot na naman. Tumaba sa Pinoy. ระยะหมัดของแรงเกสครับเกสได้ตลอดเหมือนกัน Uy, มาถึงยก 9 เนี่ยเช็คระยะ ลิ เรี ฟ ย ต์ บร้อยนะค ครั รับ บตลอด 8 ยกที่ผ่านมา โอ้เนี่ย Uy โอ้เห็นขวาครับ solid yun. โดนยังเห็นอยู่ Tumaba ang overhand right ng Pilipino. ปล่อยมาทีครับคุมเกม Uy, nice. ได้ดี ดูนะ Nice hook by Langres. ยังดีอยู่เลยนะฟุตเวิร์กยังใช้ได้ครับ เป็นนักมวยที่ต่อยเกมรับได้ดีมากคนหนึ่งครับ Shuffle pa. ไม่ใช่ไม่ Nag-shuffle pa si Kabayan. พยายามจะชี้บอกครับ ก่อนครับ Na ano na ไปนะครับ แต่ไม่แน่บางคนนี่มี Yun ang sintas pala ng ano, มองเท้านี่โดนต่อย ng Thai boxer. อันนี้หลุดจริง Natanggal จริงครับ แต่ว่าอานนท์ก็ไม่ได้หลงนะ เร่งเกมแต่ว่าเนี่ย Uy, จังหวะเร่งของแรง tumama ng solid. Straight ng Pinoy. ต่อเนื่องครับเพราะอานนท์เองก็ยังแต่อย่างว่ากับมวยแหมพอมันไม่มีทางเลือกมันก็ต้องต่อยหลุดกรอบไปบ้าง Uy, nahuli. อุ้ยโดนสวนครับ เต็มครับ โอ้ยครับแลกกันคนละหมัด Paulit-ulit kasing Paulit-ulit na tumama ang แรกจริงๆอานนท์เองก็ไม่ check left hook ng Thai boxer kay เสี่ย Langres. งครับก็เลยแบบครับหมดยกที่9ครับยก Ito na mga idol, huling round ng bakbakan. Round number 10. ซิลเวอร์ก็ถ้าผ่านไฟนี้ไปแล้วก็ต้องมาดูครับว่านาทีครับยกสุดท้าย อุ้ย พยายามจะ Tinamaan si Kabayan ng solid. อานนท์ Nice. อืม ลุกใส่นะครับต่อยให้สนุก Uy, katawan na naman. ของแบบนี้
ต้องระวังตัวเองด้วยนะครับเพราะว่า Pero tumibay si Kabayan. Maski paulit-ulit na tinira sa bodega, ทำดีมา9 ยก hindi na ulit bumagsak. ยกที่10นี่แหมมันก็ ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ถือ ครั ว่า บ At least matapos ni Kabayan itong laban na hindi siya gumapang. โอ้ Uy ยครับเขายังมี Hindi tumama. Uy, nice body shot by Langres. ครึ่ง ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นี่แหม อันนความฟิตหน่อยครับ พยายามจะสร้างจังหวะเข้าทางเขาแต่ว่ายัง Gi ทำไม่ได้ครับอานนท์ก็กดแขนไว้ครับทางแรง Parang pagod na rin itong ano. นะครับ Pagod na itong Thai boxer mga idol. โอเคนี่ Pero ang Pinoy ano, เราบอกว่ายัง masyado pang energize มาแลกกันไหมนะครับ พยายามจะชวนทับเกมของตัวเองดีกว่าครับไม่จำเป็นต้องแลกด้วย Uy, เอาสัก1 ทีทุบไป back of the head man to. Uy, nice counter. ครับทางแรงเกสก็ไม่ได้เดินเร่งนะครับในช่วงปลายนะครับ Naka-counter nga si Kabayan pero nirat-trap naman siya ng Thai. ด้วยเอ้าโอ้ยควางมาทีนึงก็เฉียดไปนิดเดียว Uy, หลอกต่อยนะครับตัวนี้อานนท์มั่นใจครับ nagre-reserve lang pala ng ano, ถ่ายเลยนะครับ ng gasolina ang Thai kaya naman hindi masyadong rubat-rat sa umpisa. อานนท์นี่ไม่มีประ 10 seconds. 289. Ito na mga idol ang paghuhusga. Winner by Ay. Shove of ABS Talo tayo mga idol, panalo ang current champion.